เขาสองคนมันเข้ากันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะมันเป็น perfect match มากๆเราก็ได้มีการหาคู่เพิ่มผลสุดท้ายมันจะวนมาเป็น2คนนี้ตลอดคู่นี้เป็นคู่ที่แปลกมากเลยคือเคมีเขามันจะเป็นเคมีแบบที่จะไม่ใช่เคมีแบบมุ้งมิ้งมากขนาดนั้นนะแต่มันก็จะมีความแบบเหมือนนานๆมาทีแล้วมาแต่ละทีบางทีก็มาหนักมากจนงงน่ารักค่ะน้องเป็นคนน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลามีอะไรน้องก็จะชอบถามพี่มันเป็นอะไรหรือเปล่ากินอะไรยังเหนื่อยไหมเขาจะแบบซัพพอร์ตเราตลอดเวลาด้วยความที่คนหนึ่งมันเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยนักวิทยาศาสตร์ก็จะมีความแบบเป็นเหตุเป็นผลนักกีฬาก็จะมีความแบบมันมุ่งมั่นอ่ะ คนเราจะเห็นคนหนึ่งแบบมุ่งมั่นในขณะที่อีกคนหนึ่งก็จะมีความแบบเป็นเหตุเป็นผลอ่ะแล้วก็พอสุดท้ายพอมันเริ่มต้นเคมีกันมาเรื่อยๆนะจนปัจจุบันมันเริ่มเบรนเข้าหากันนะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นความน่ารักอีกแบบนึงเป็นเคมีแบบที่ผมไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่แล้วก็ด้วยความที่เบิ้ลแบบโตกว่าด้วยมันก็จะมีความแบบดูแลน้องในขณะที่น้องก็มุ้งมิ้งบางจังหวะน้องก็ลุกขึ้นมาดูแลพี่อย่างเงี้ยมันก็แปลกดีเอาแกล้งไหนดีคะเอาแกล้งไหนดีคือมันนับไม่ถ้วนค่ะถ้าเอาหนักสุดแล้วฝังใจสุดนะคะคือวันนั้นน่ะทุกคนหนูเพิ่งกลับมาจากภูเก็ตแล้วหนูก็เที่ยวขนมอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ว่าแบบพี่ใหม่ก็คงแกล้งแหละอะไรอย่างงี้ว่าพี่เบิ้ลโกรธเพราะปกติอะพี่เบิ้ลอะเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วแล้วพี่เบิ้ลก็คงแบบไม่ได้แบบโกรธอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพี่เบิ้ลก็นิ่งๆตอนแรกหนูก็ไม่ได้อะไรเขาคงแกล้งแหละอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักก็แบบเฉลยอะไรอย่างงี้ผ่านไปนานมากแล้วก็ไม่เฉลยสักทีแล้วเหมือนทุกๆคนนะคะเริ่มมาแบบบิ้วหนูไม่ว่าจะเป็นแบบพี่ทีมงานเนี่ยก็แบบเป็นอะไรอะทะเลาะกับเบิ้ลเหรอพี่เต๋อก็แบบเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นอ้าวคือถ้ามันแค่แบบพี่ใหม่พี่เบิ้ลอย่างเงี้ยหนูยังแบบแกล้งหรือเปล่าแต่อันนี้มันแบบเริ่มเป็นคนรอบๆเริ่มเป็นพี่ทีมงานเขาก็เริ่มตกใจแล้วก็แบบเอ้าหนูก็เลยเริ่มใจเสียละก็ร้องเพราะว่าแบบรู้สึกว่าแบบใจมันเสียค่ะใช่แต่ท้ายก็โดนอกก็ไม่งอเยอะแล้วมันไม่หายบ้านหนูมีคนร้องไห้ ร้องไห้เหรอ ทำไมอ่ะโอ้หนูไม่อยู่แป๊บเดียวทำไมต้องแกล้งหนูอ่ะมีคนตีแบบรุนแรง ไม่เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุ ค่ะดูหลักฐานได้ว่าแดงมันเกิดการตีมาตีกลับคือตีเนี่ยก็แบบกะตีแล้วแบบมันดันแรงจริงแล้วแบบอุ้ยพี่เบิ้ลจะอันนี้ไหมสรุปพี่เบิ้ลตีกลับแล้วแบบแปะแล้วเสียงคือแล้วแปะเดียวอ่ะแล้วเข้ามาแล้วทุกคนคือนิ่งแล้วแบบทำอะไรผิดปะวะมีวันไหนบ้างที่พี่เบิ้ลเอาฟองเราไม่เจ็บตัวแต่พอตีปุ๊บเป็นไงผ่านเลยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอยากให้ผ่านต้องตีจริงต้องเล่นจริงน้องแป้งจีหนึ่งก็คือประสบการณ์ในการถ่ายซีนแบบนี้ไม่มีแน่นอนก็เป็นความกังวลของทั้งแจ้วแล้วก็ทีมก็คือค่อนข้างคอนเซิร์นเรื่องนี้มากเพราะว่าคอนเซิร์นแบบสภาพจิตใจของน้องทั้งทีมก็น่ารักมากไม่ได้อยากรู้สึกว่าเขาฟอร์สให้น้องต้องเล่นสิ่งนี้เพราะฉะนั้นทีมก็จะกำชับมากว่าให้แจ้วไปคุยกับน้องให้อย่างละเอียดว่าเอาที่น้องสบายใจจริงๆไม่ต้องแบบรู้สึกว่าอุ๊ยนี่เป็นงานแรกแล้วก็อยากทำให้ดีอยากทำให้แบบภาพมันออกมาได้อย่างที่แบบพี่ใหม่พี่เต๋อหรือว่าพุ่มกับต้องการแต่เอาที่น้องรู้สึกว่าหนูไหวจริงๆสบายใจจริงๆแล้วก็อธิบายให้น้องฟังให้เห็นภาพแบบละเอียดมากๆว่าสิ่งที่เขาต้องเจอคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ได้ให้น้องแบบรีบตัดสินใจในวันนั้นที่เราคุยกันแต่ว่าให้น้องเก็บเรื่องนี้มันก็เป็นจริงๆเป็นตาม procedure ของการทำ intimacy coordinator แหละว่านักแสดงมีสิทธิ์ที่จะเก็บสิ่งนี้แล้วกลับไปคิดก่อนหรือถ้าอย่างน้องก็มีสิทธิ์ที่จะกลับไปปรึกษาผู้ปกครองก่อนคุณแม่ก่อนให้ชัดเจนว่าเขาควรเล่นถึงประมาณไหนนะแล้วค่อยกลับมาคุยกันอีกทีว่าโอเคค่ะตามที่เราคุยกันไปครั้งที่แล้วหนูโอเคกับเท่านี้หรือไม่โอเคกับเท่านี้ก็เราก็ได้มีการหาเคมีเพิ่มหาคู่เพิ่มแต่ผลสุดท้ายมันจะวนมาเป็น2คนนี้ตลอดคือ at the end อ่ะมันจะแบบ
มันจะมีคนเข้ามาก็จริงมากมายให้สองคนนี้ได้ลองเข้าคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนเขาสองคนได้แบบมันเข้ากันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะแล้วจนทุกวันนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น perfect match มากๆที่เราได้เด็กสองคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นรูปแบบเคมีอีกแบบหนึ่งไม่รู้สึกว่ามันสบายใจอะเราได้เด็กดีสองคนมาทำงานแล้วเราก็ ทั้งคู่เป็นเด็กดีทุกสำคัญที่สุดเลยทั้งคู่เป็นเด็กดีมันจะมีวันหนึ่งค่ะที่เหมือนจะเป็นวันของเลิฟซีนเลยเพราะว่าด้วยโลเคชันที่เลิฟซีนแทบจะทุกซีนมันเกิดขึ้นนะตรงนี้เราเลยจำเป็นจะต้องเอาแทบทุกซีนมาไว้ในวันนี้ด้วยข้อจำกัดของการถ่ายทำซึ่งสำหรับเราก็เตรียมไปแล้วว่าวันนี้น้องน่าจะต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างมาทางกายทางใจวันนั้นก็เลยรู้สึกว่าเด็กๆเก่งมากเพราะว่าโหน้องทำออกมาได้สวยงามมากๆแบบเราดูแล้วโหมากๆจริงๆแล้วน้องก็เป๊ะกับทุกอย่างที่เราคุยกันไว้สุดๆว่าอันนี้ฉันทำได้อันนี้ฉันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีมงานวันนั้นก็เรารู้สึกว่าทีมงานวันนั้นซัพพอร์ตน้องดีมากเหมือนพี่เสื้อผ้าพี่ผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยคอยลุมเซฟน้องตลอดคอยสื่อสารกับข้างนอกให้เราตลอดว่าห้ามเข้าอย่าเพิ่งเข้าเหมือนบางครั้งระหว่างคัดระหว่างเทคมันจะต้องมีบางทีมเข้ามาช่วยเซตไฟเซตอะไรเงี้ยก็คือต้องขอบคุณทีมงานมากแบบช่วยซัพพอร์ตน้องมากว่าห้ามเข้าน้องยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยช่วยเป็นหูเป็นตาให้เราสุดๆจำได้แค่ว่าเด็กเก่งอะเราจำได้แค่นี้ว่าเด็กเก่งแล้วหุยมันมามากกว่าที่คิดอีกอะมันแบบมันสวยกว่าที่คิดแบบจริตอะไรมาหมดอิโมชันอะไรมาหมดท่าทางอะไรมาหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขินอยู่ค่ะก็ประมาณนั้นค่ะ พี่เบิ้ลให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะเลิฟซีนวันนี้ 10 ค่ะ บทโรแมนติกมีมาจากชีวิตจริงมั้ยหมายถึงพี่กับน้องใหม่เหรอมีมันจะมีบางฉากลองไปดูนะมันจะเป็นฉากพวกฉากในหลังจากที่เขาเริ่มแบบมุ้งมิ้งกันแล้วมันจะมีความแบบเหมือนแบบแอบแบบแตะอังกันแอบจู๋จีกันอะอย่างเงี้ยคือพี่กับน้องใหม่มันจะชอบมีโมเมนต์อะไรแบบเนี้ยแบบจู๋จีกันในที่ที่แบบมันมีคนอื่นอยู่อะเอาเงี้ยแล้วก็จะมีเหมือนมีโลกของเรา2คนอะไรเงี้ยมันจะมีซีนนึงที่เป็นซีนที่บอกว่าเหมือนโลกนี้มีแต่เรา2คนนะซึ่งอันนั้นมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งมันมาจากความสัมพันธ์ของพี่กับน้องใหม่ด้วยว่าทุกครั้งที่ต่อให้คนอยู่เต็มห้องอะเวลาเรามองไปเห็นเขาเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบสกินชิปอยากจะใกล้ชิดกับเขาอะไรเงี้ยซึ่งตัวละครในเรื่องแคร์กับเบลก็เป็นแบบนั้นกันอยู่ในคุกในที่ที่แบบมันมีคนอยู่เยอะแต่มันก็ยังรู้สึกว่าโลกนี้มีแค่เขาอยู่ดีคู่นี้มันจะมีกิมมิคว่าตัวแคร์เนี่ยมันจะชอบกินขอบขนมปังครับแล้วมันก็เลยจะให้ตัวแผ่นตรงกลางอะให้กับเบลไปกินซึ่งอันนี้ก็เป็นที่มาจากผมกับน้องใหม่เหมือนกันเพราะว่าน้องใหม่ก็จะเป็นคนชอบกินขอบขนมปังแล้วผมก็จะได้กินแบบตัวด้านในอะไรเงี้ยทุกครั้งเลยก็เลยสิ่งนี้มันน่ารักดีนะก็เลยเอาสิ่งนี้มาใช้อยู่ในซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยเข้าห่วงไง เข้าห่วงขอโทษนะคะพี่ท็อปแต่พี่ท็อปไม่ใช่ผู้ถูกเลือกค่ะอะไรนะขอโทษนะคะพี่ท็อปพี่ไม่ใช่ผู้ถูกเลือกถูกเลือกปักใจไปที่เธอค่ะ แผ่นแป้งไม่น่าสีส่วนใหญ่ต้องเป็นสีชมพูหรือว่าใช่หรออ๋อเหรอเขาเปลี่ยนเป็นสีดำตั้งแต่เมื่อไหร่คะทุกคนทำไมหนูไม่รู้ตอบมาทำไมเปลี่ยนสีดำใครซื้อให้ถ้าฉันซื้อฉันก็ต้องซื้อสีชมพูสรุปอันนี้เขาซื้อเองค่ะเห็นครั้งแรกก็น้ำตาคลอนิดนึงสวยเลยป้าพรต้นไม้บานแล้วนะคะดอกไม้ ป้าดูต้นไม้แล้วลูกใช่
เดี๋ยว ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะคะเอ้ยโยนออกไม้โยนออกไม้ โยน หนูโชคดีมากๆที่ได้พี่เบิ้ลเป็นคู่นะคะ แล้วก็ได้เป็นแคร์เบลในทุกวันนี้ก็คือพี่เบิ้ลเขาแบบช่วยหนูทุกๆอย่างเลยแบบว่า ไม่ว่าจะเป็นการออกกองการทำงานหรือเรื่องชีวิตส่วนตัวเขาก็จะเป็นคนแรกที่หนูนึกถึงเสมอเลยไม่ว่าหนูจะดีใจจะไม่สบายใจจะทุกข์จะสุขอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคนแรกที่หนูนึกถึงตลอดเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าหนูเจอปัญหาเขาก็เป็นคนที่อยู่ข้างๆหนูแล้วก็จับมือพาหนูไปได้แล้วเขาก็จะให้คำแนะนำแบบช่วยหาทางออกให้หนูได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนดีใจหนูก็รู้สึกว่าหนูก็อยากให้เขาอยู่ในโมเมนต์นั้นของหนูด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ก็รู้สึกว่าหนูดีใจมากๆที่ได้มาแสดงคู่พี่เบิ้ลค่ะ น้องเขาน่าเอ็นดูอ่ะเหมือนเราให้กำลังใจกันตลอดเวลาเหมือนผ่านอุปสรรคกันมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะตั้งแต่แบบว่าเหมือนต้องปรับเคมีแหละเนาะอย่างแรกพอมาเจอกันอ่ะอยู่ดีๆคนเราสองคนมันเข้ากันเลยไม่ได้มันต้องแบบคุยกันก่อนอย่างนี้พี่คิดแบบนี้นะตอนแรกสมมติเราทำแบบอย่างหนึ่งน้องเขาอาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งพอน้องเขาอาจจะไม่ได้คิดในแบบว่าเราเป็นคนแบบนี้คิดแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาคุยกันว่าอ๋อที่แบบนี้น้องคิดแบบนี้พี่คิดแบบนี้นะเพราะเราคุยกันค่อนข้างบ่อยมากเยอะมากเลยแหละมีปัญหาอะไรกันแบบอย่างเช่นแบบอ๋อหนูไม่เข้าใจพี่ตรงนี้เลยเขาจะคุยเลยจะพิมพ์คุยหรือไม่ก็โทรคุยกันมันทำให้แบบการทำงานมันค่อนข้างราบรื่นแล้วไปได้ต่อได้เร็วอะสมมติว่าพอมันเริ่มขัดนิดนึงคุยนิดนึงไปต่อคุยนิดนึงไปต่อแล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่เคยโกรธกันอาจจะมีน้อยใจกันบ้างแต่แบบเราไม่เคยโกรธกันหนูรู้สึกว่าเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีมากๆเลยค่ะในการทำงานแล้วก็แฮปปี้ค่ะที่มีน้องในการทำงาน